เทียมเจียวหมึกเกี้ยวบอกตีนนางไม่เป็นนางแค่นั้นก็เป็นของที่จะใช้ที่รีบให้คอยกับตีนั่นจะซื้อกับเขาค่ะหนักๆแค่นี้ เทียมเจียวหมึกเกี้ยงเดียวตายแล้วคิดเอาทำไมดีอย่างนี้กระเทียมมาไหมกระเทียมของสดเลยนะบอกเขาเลยว่าลูกค้ามาแล้ววันนี้ช้ากว่าปกติต้องกินนี้ลงนะช้าเลย
เอาเนื้อละสอง เนื้อเลเวล2โต๊ะ18ลูก อันนี้สามใช่ปะ ใช่เนื้อเลเวล2โต๊ะ18 เขาก็ต่อผ้าคีริ้วลงขนาดนี้ เลเวล2โต๊ะ18ไป เนื้อละสอง ออเดอร์สองคนรอบ มันเยอะไม่ได้นะเราน็อตเอาน้ำมาเติมพอได้ประมาณแบบเนื้อใช่ ตักเลยนะ
ที่ไหน อันนี้ชุบอันนี้ได้ไหม เอาเหรอเราสั่งยังเที่ยวน้ำอะไรพี่ เที่ยวน้ำตาล เที่ยวน้ำอะไรน้ำตาลหมดเลย น้ำตาลสดเที่ยวน้ำตาลสดสองมาฉกได้เอาเลย ไม่มีไม่มีหรอมีเมี่ยนอยู่ไหมพี่เมี่ยนไม่มีหรอ ใช่ใช่อันนี้คุณพี่จะทำด้วยนะโอ้ยขอเดี๋ยวเอาให้คุณพ่อของพี่จะได้มาผมพอพี่เดียวเท่านั้นได้ค่ะคุณลอง